กล่าวฝ่ายถึงอสูรซึ่งมีเรื่องราวการเล่าขานถึงการรบรากับฝ่ายเทวดามาเนิ่นนานเรียกว่าต่างฝ่ายต่างไม่ถูกกันเจอหน้ากันเป็นต้องมีเรื่องวิวาทกันเสมอแต่แท้จริงแล้วอสูรนั้นก็คือเทวดาฝ่ายหนึ่งนั่นเองโดยมีชื่อว่าพวกเทวาสิกะและอาศัยอยู่บนสวรรค์ไม่แตกต่างจากเหล่าเทวดาทั้งหลายและสวรรค์ที่เหล่าอสูรอยู่ก็เป็นสวรรค์ชั้นที่สองก่อนที่ต่อมาจะรู้จักกันในชื่อสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทว่าเหล่าเทวาสิกะนี้กลับเป็นเทวดาที่ประมาทไม่หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเอาแต่ร่ำสุรากันไปวันๆสวนเสเฮฮากันเป็นที่สนุกสนานจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อมคมานพหนุ่มและเพื่อนๆของเขาได้ตายจากโลกมนุษย์ด้วยผลกรรมดีที่พวกเขาได้กระทำมาตลอดชีวิตจึงส่งผลให้ได้เกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นเดียวกับเหล่าเทวาสิกะเทวดาใหม่กลุ่มนี้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ได้สร้างบุญกุศลเอาไว้มากมายทำให้เมื่อขึ้นมาเป็นเทวดาก็มีรัศมีเรืองรองผุดผ่องงดงามจับตาเป็นอย่างมากเป็นเครื่องหมายว่าพวกเขามีบุญกุศลมากผิดกับเหล่าเทวดากลุ่มเก่าที่เอาแต่สวนเสเฮฮาไปวันๆราศีก็หม่นหมองลงทุกวันเมื่อกลุ่มเทวาสิกะเห็นเทวดาใหม่มีรัศมีที่งดงามก็กลัวว่าพวกตนจะตกสวรรค์จึงพากันไปชักชวนให้เหล่าเทวดาใหม่เหล่านั้นมาร่ำสุรากับพวกตนจะได้ทำให้พวกนั้นมีราศีหม่นหมองลงบ้างฝ่ายเหล่าเทวดาใหม่ที่นำโดยมคมานพเทวดาก็ได้บอกกับเพื่อนๆของตนว่าเราจงไปสังสรรค์กับพวกเขาเถิดแต่อย่าได้ดื่มของมึนเมาอย่างเด็ดขาดจากนั้นก็วางแผนจะจัดการสวรรค์ชั้นนี้ให้ดีขึ้นเทวดากลุ่มเก่าไม่รู้ว่าเทวดาใหม่วางแผนไว้อย่างไรดังนั้นเมื่ออยู่ในงานเลี้ยงก็พากันดื่มเหล้าเมายาจนเมามายส่วนเทวดากลุ่มใหม่พอเห็นว่าอีกฝ่ายเมามายไม่ได้สติเช่นนั้นก็พากันจับพวกเขาโยนลงจากสวรรค์จนหมดสิ้นและต่อมาสวรรค์ชั้นนั้นเลยมีชื่อใหม่ว่าสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยมีมคมานพเทวดาเป็นผู้นำและได้ชื่อว่าพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชนั่นเองโดยมีต้นปาริชาติเป็นต้นไม้ประจำสวรรค์ชั้นนี้ในยามที่ดอกปาริชาติบานกลิ่นจะหอมอบอวลไปทั่วสวรรค์ชั้นฟ้ากล่าวถึงฝ่ายเทวาสิกะเมื่อถูกจับโยนลงจากสวรรค์ก็ล่วงตกลงมาอยู่ใต้เขาพระสุเมนแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีพื้นที่กว้างขวางถึง 10,000 โยชน์พอๆกับที่ตั้งของเมืองสุทัศนนครบนสวงสวรรค์เลยทีเดียวสาเหตุที่เมืองของเหล่าเทวาสิกะนี้ยังมีต้นไม้ประจำเมืองนั่นก็คือต้นแคฝอยและยังมีทิพยสมบัติตามมาด้วยเนื่องจากพวกเขายังมีบุญกุศลของตนติดตัวมาอยู่และเมื่อตกจากสวรรค์ชั้นฟ้าลงมาอยู่ใต้เขาพระสุเมนแห่งนี้พวกเขาก็ตั้งมั่นว่าจะไม่ยอมดื่มสุราอีกเพราะยังแค้นเคืองไม่หายที่ต้องเสียที่อยู่ให้กับเหล่าเทวดาใหม่เพราะความที่พวกตนเมาสุรานับแต่นั้นมาพวกเขาจึงถูกเรียกว่าพวกอสูรหรืออสุราที่แปลว่าผู้ไม่ดื่มสุรานั่นเองแม้จะตกสวรรค์ลงมาเพราะความประพฤติที่ไม่ดีของตนแต่เหล่าพวกอสูรก็หาได้สำนึกตนไม่ยังคงหลงผิดและมีทิฏฐิอยู่เมื่ออยู่ในดินแดนอสูรนานเข้าก็หวนคิดถึงความสวยงามรุ่งเรืองของสวรรค์และยังได้ยินมาว่าดอกของต้นปาริชาตินั้นช่างหอมหวนพวกอสูรจึงพากันยกพลขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หมายจะตีเพื่อยึดกลับมาเป็นของตนเมื่อยกพวกขึ้นไปแล้วก็ทำการสู้รบกับพระอินทร์และพลพรรคเหล่าเทวดาข้างบนแต่เหล่าอสูรก็พ่ายแพ้ลงมาแม้จะนำโดยจอมทัพอสูรก็ตามทีเมื่อการสู้รบนั้นพ่ายแพ้เหล่าอสูรก็นึกโมโหว่าเทวดานั้นมีเหล่าฤาษีมีฤทธิ์ในป่าหิมพานต์คอยช่วยเหลือจึงอยากจะระบายความแค้นเคืองของพวกตนและเพื่อแสดงให้เห็นว่าพวกตนมีความโกรธที่เหล่าฤาษีคอยช่วยเหลือพวกเทวดา ดังนั้นก่อนจะกลับลงสู่เมืองอสูร
พวกอสูรก็ได้พากันไปถล่มอาสมของเหล่าฤาษีในป่าหิมพานต์จนพังราบคาบไม่มีชิ้นดีพร้อมทั้งทำลายข้าวของเครื่องใช้ในอาสมจนพังพินาศหมดสิ้นเหล่าฤาษีเมื่อกลับออกมาจากป่าและพบว่าอาสมของพวกตนถูกทำลายก็ไม่ได้นึกโกรธแต่อย่างใดเพราะรู้ดีว่าเป็นฝีมือของพวกอสูรคงจะโกรธและเจ็บใจที่พ่ายแพ้เหล่าเทวดาทว่าอาสมของฤาษีนั้นไม่ได้ถูกทำลายเพียงแค่ครั้งเดียวแต่จะถูกทำลายทุกครั้งเมื่อเหล่าอสูรยกไพร่พลไปสู้รบกับเทวดาแล้วพ่ายแพ้กลับมานั่นหมายความว่าอาสมของฤาษีและข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างจะโดนทำลายไปด้วยทุกครั้งสุดท้ายฤาษีก็ทนไม่ไหวเลยไปขอพบกับจอมทัพของเหล่าอสูรและไปขอร้องไม่ให้เขากับพลพรรคมาทำลายอาสมของเหล่าฤาษีแต่ไม่ว่าจะพูดเช่นไรหัวหน้าอสูรก็ไม่ยอมรับปากว่าจะไม่ทำลายอาสมอีกเมื่อฤาษีเห็นอย่างนั้นเลยสาปแช่งว่าสักวันเรื่องไม่ดีที่อสูรได้ทำไว้กับฤาษีจะย้อนกลับมาหาตัวพวกเขาเข้าในสักวันหนึ่งขึ้นชื่อว่าฤาษีแล้วหากสาปแช่งใครผู้นั้นย่อมได้รับผลอย่างแน่นอนจอมทัพอสูรเองก็รู้ความจริงในข้อนี้จึงหวาดผวาและรู้สึกระแวงว่าเมื่อใดผลของการสาปแช่งนั้นจะมาถึงพวกตนเรียกว่าไม่เป็นอันกินอันนอนกันเลยทีเดียวและนับตั้งแต่นั้นจอมทัพอสูรก็เลยได้ชื่อเพิ่มมาอีกว่าเวปจิตติอสูรหรืออสูรผู้มีความหวั่นไหวในใจนั่นเองต่อมาท้าวเวปจิตติอสูรก็มีลูกที่มีชื่อว่าอสุรินทราหูผู้เป็นพ่อนั้นมีทิฏฐิและความหลงผิดเช่นไรอสุรินทราหูเองก็ไม่แตกต่างจากพ่อของเขาเลยสักนิดเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าและพระองค์ก็ได้เทศสั่งสอนเหล่าเวนยสัตว์ไปทั่วทำให้อสุรินทราหูได้ยินผู้คนยกย่องคุณงามความดีของพระองค์เขาจึงมีความคิดอยากจะไปฟังธรรมของพระพุทธองค์สักครั้งแต่ก็คิดได้ว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาที่มีร่างกายเล็กจ้อยร่อยส่วนตนนั้นเป็นอสูรที่มีรูปร่างใหญ่โตตัวใหญ่กว่าพระพุทธองค์มากและไม่อยากจะก้มหัวอ่อนน้อมให้กับใครอสุรินทราหูจึงไม่ยอมไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรมทั้งยังหยิ่งทะนงในความยิ่งใหญ่ของตนเสียด้วยอันสากยมุนีนั้นก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาตัวเล็กเท่ามดเรานั้นยิ่งใหญ่กว่าหลายเท่าเหตุใดเราจะต้องไปเฝ้าและไปทำความเคารพมนุษย์ธรรมดาผู้นั้นด้วยความใหญ่โตของอสุรินทราหูนั้นว่ากันว่าระยะห่างระหว่างคิ้วทั้งสองกว้างถึง1 โยชน์ร่างกายก็ใหญ่โตกว่าเทวดาปกติเสียอีกและเทวดาในรูปลักษณ์ปกตินั้นสูงถึง12 กิโลเมตรเลยทีเดียวถึงแม้จะมีทิฏฐิเช่นนั้นแต่ความอยากเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยสักนิดยิ่งได้ยินมาว่าเหล่าเทพเทวดาและเหล่าพรหมทั้งหลายต่างพากันมาเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อฟังธรรมและเพื่อเป็นการสั่งสมบุญของพวกเขาอสุรินทราหูก็ยิ่งอยากไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์มากขึ้นทุกทีฝ่ายพระพุทธองค์ที่ประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารก็ทรงทราบในเรื่องนี้ดีจึงคิดที่จะปราบทิฏฐิของอสุรินทราหูเมื่ออสุรินทราหูมาหาพระพุทธองค์ในช่วงเช้ามืดตอนที่พระองค์ยังไม่ได้ออกจากที่ประทับโดยที่เขายังไม่ยอมลดทิฏฐิและไม่แสดงความอ่อนน้อมพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงปาฏิหาริย์ด้วยการเนรมิตวรกายของพระองค์ให้ใหญ่โตในลักษณะที่พระองค์ทรงบรรทมอยู่วรกายอันใหญ่โตขนาดที่นอนหนุนภูเขาต่างพระขนงหรือแขนพระบาทสองข้างวางซ้อนเสมอกันวรกายสูงใหญ่กว่าอสุรินทราหูหลายเท่าจนอสุรินทราหูต้องแหงนหน้าขึ้นมองพระพุทธองค์ด้วยความตื่นตะลึงเมื่อมองดูแล้วก็รู้สึกชื่นชมพุทธลักษณะอันงดงามของพระองค์เป็นอย่างมากจนต้องกล่าวสรรเสริญพระพุทธองค์ออกมาในตอนนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสกับอสุรินทราหูในเรื่องที่ว่าผู้ที่เมื่อได้ยินได้ฟังเรื่องใดโดยที่ยังไม่ทันได้พิจารณาให้ถี่ถ้วน
ก็อย่าเพิ่งกล่าวติชมอีกทั้งยังสอนอสุรินทราหูว่าเขาคงจะมั่นใจว่าตนเองนั้นตัวใหญ่โตที่สุดและไม่มีผู้ใดจะใหญ่เทียบเคียงได้แต่แท้จริงแล้วอาจจะมีผู้ใดหรือเทพเทวาองค์ใดที่มีร่างกายใหญ่โตกว่าก็เป็นได้อุปมาก็เหมือนอสุรินทราหูเป็นปลาอยู่ในบึงไหนเลยจะรู้ว่ายังมีปลาที่ตัวใหญ่กว่ามันและอยู่ในมหาสมุทรที่กว้างใหญ่กว่าบึงที่มันอยู่อีกมากจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้ทรงตรัสว่าบนสวรรค์นั้นยังมีเหล่าเทพและพรหมที่ตัวใหญ่กว่าอสุรินทราหูอีกมากมายหลายองค์เมื่ออสุรินทราหูได้ฟังก็ทูลขอความกรุณาจากพระพุทธองค์ให้พาเขาไปชมเหล่าพรหมทั้งหลายในชั้นพรหมโลกด้วยเถิดในตอนนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ทรงแสดงปาฏิหาริย์อีกครั้งด้วยการพาอสุรินทราหูไปยังพรหมโลกทันทีที่ได้ขึ้นมาถึงชั้นพรหมโลกเหล่ามหาพรหมก็ได้พากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ทันทีและเหล่าพรหมที่มาเข้าเฝ้านั้นก็ล้วนแต่มีรูปร่างที่ใหญ่โตกว่าอสุรินทราหูหลายร้อยหลายพันเท่าแต่พระพุทธองค์นั้นกลับมีพระวรกายใหญ่โตกว่าเหล่าพรหมทั้งหลายทั้งมวลส่วนอสุรินทราหูพอเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกหวาดกลัวความใหญ่โตของเหล่าพรหมและรู้สึกว่าตนเองนั้นช่างตัวเล็กเหมือนมดเหมือนปลวกก็ไม่ปานด้วยความหวาดกลัวจึงรีบมาแอบหลบอยู่หลังพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์จึงแสดงธรรมแก่อสุรินทราหูจนอสุรินทราหูเกิดความเลื่อมใสในพระธรรมนั้นลดทิฏฐิและความหลงผิดหันมาเลื่อมใสในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและขอยึดเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนับตั้งแต่นั้นเรื่องของพระพุทธองค์ปราบอสุรินทราหูนี้ยังเป็นที่มาของพระพุทธรูปปรางปราบอสุรินทราหูคือปางที่พระพุทธองค์ทรงบรรทมใส่ญาติแต่ลืมพระเนตรและวางพระบาทเสมอกันเมื่อถึงคราวที่ผู้คนต่างบอกว่าดาวราหูทับดวงหรือมีการเคลื่อนของพระราหูเข้ามาในดวงเหล่าชาวพุทธก็จะนิยมไปกราบไหว้พระพุทธรูปปางใส่ญาติปราบอสุรินทราหูนี่เองเพื่อให้รู้สึกสบายใจและไม่เป็นกังวล